สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคือขยะในคลิปนี้เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์อาหารนะครับผมเป็นอาหารแช่แข็งเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับผมอันนี้เป็นกล่องของ CP f r e s h Mark นะครับ200 กรัมทีนี้จะนำมากลับมาใช้งานอีกครับตัวนึกพลาสติกยังคงดีอยู่ครับคือคงไม่ได้กลับมาเวฟแล้วครับคงเอามาใช้งานอย่างอื่นโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกล่องพลาสติก